ไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติเอาใจแฟนบอลที่นั่นนะคะจัดกิจกรรมเสี่ยงทายว่าทีมฟุตบอลประเทศสเปนหรือว่าอิตาลีชาติไหนจะได้เป็นแชมเปี้ยนการแข่งขันฟุตบอลยูโรโดยการให้เต่าเลือกกินอาหารในถังค่ะทางซ้ายมือเป็นสเปนส่วนทางขวานั้นก็เป็นอิตาลีมาลุ้นกันนะคะว่าเต่านั้นจะเลือกกินอาหารถังไหนแรกมาถึงก็แค่ป้วนเปี้ยนบนปากทางอิตาลีนะคะแต่ว่ากติกาเสี่ยงทายคือต้องกินด้วยและที่สุดเจ้าเต่าก็เลือกกินอาหารในถังอิตาลีแบบไม่ปล่อยเลยละค่ะOkay. Yeah. ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายจากเต่าเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะคะ